วัสดีครับพี่น้องสายันเทศบาลครับมื้อนี้กติมาถูกน้ำออกจากหน้าเพื่อเตรียมว่านเขานี่ได้ผู้ช่วยมือฉมังมาแล้ว ได้ผู้ช่วยมาแล้ว แล้วสูบน้ำออกจากหน้าให้นี่ครับนี่น้ำมันไหลมื้อนี้เพิ่นจะมาไถแล้วก็เพิ่นสิบ้านเขาให้ครับว่านว่าสิเฮ็ดว่านฝนตกมาน้ำท่วมมันนี้ก็เลยใช้เครื่องสูบน้ำพญานาคมากสายันเทศบาลแจ้งว่ามันคือสุดยอดนะครับ มาหน้าบอกกันหน้ามาเขาพ่อป่าบนนี้ก่อนเพราะว่าพ่อป่าบนนี้น้ำก็หลายแบบอุ้ยสูบเทสาตัวเองครับนี่กับน้องทานน้องนี่
เพชรกำลังจะว่างแผนไปหาสอนหัวเรียกว่าพี่น้องสอนหัวไปหาลูกออสนะครับภาษาไทยเรียกว่าลูกออสภาษากลางภาษาบ้านผมเรียกว่าสอนหัวมีสอนหัวถูกน้ำออกจากหน้าแล้วน้ำกำลังควันแล้วมีปลาเค็งหน่อยปูหัวหลายเลยครับตอนนี้รถไถมาแล้วครับพี่น้องเพื่อจะไถเสร็จก็จะหวานข้าวในเครื่องคนพอพระเจ้าที่คุกมาให้นี่จะเครื่องพ่นแต่ใช้เครื่องจักรในการเดี๋ยวเขาจะตั้งเขาด้วยพี่น้องเด้อให้ข้าวเรา